ขอสัก1 ดอก Explosion เฮ้ยไม่โดนเหรอหรือมันตายพอดีก็เลยไม่โดนไม่แน่ใจนะครับ Explosion มาอย่างต่อเนื่องตุ้มโอเคโอ้ตายไหมไม่ตายด้วยสวัสดีครับผมไมโครชาแนลอีกเช่นเคยนะครับผมในเกมไลน์เรนเจอร์นะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนไม่มีชิ่งจัดเลยที่เจ๊น้ำการค้าเพราะไม่ว่าแพ็คจะเล็กจะใหญ่หรือเกมไหนเจ๊น้ำรับเติมให้หมดพร้อมราคาโคตรถูกจ่ายสบายการันตีความน่าเชื่อถือด้วยบริการกว่า8 ปีจะรอช้าอยู่ใหญ่คิดจะเติมนึกถึงเจ๊น้ำการค้าเท่านั้นมาครับหลังจากที่เราเข้าสู่เดือนโคราโบสปายแฟมิลี่เราได้ทำการรีวิวเรนเจอร์แทบจะครบทุกตัวครบทุกร่างแล้วนั่นเองเนาะยกเว้นอยู่ตัวเดียวครับนั่นคือเจ้าอาเนียในร่างที่สุดของเขาครับสายวิบท่าน้ำที่เป็นร่าง9 ดาวแม็กพรสวรรค์บวก3แล้วก็มีศักยภาพตัน 2,500 เต็มดังที่เห็นอยู่นี้เลยนั่นเองเนาะจุดเด่นหลักของเจ้าอาเนียตัวนี้คล้ายกับโคนี่สล็อตเลยก็คือการปั่นป่วนลำนำแล้วโยนทีละ2 ครั้งต่อการออกสกิล1 ครั้งนั่นเองเนาะอาจจะไม่ค่อยเหมือนกับโคนี่สล็อต 100% เท่าไหร่เพราะว่านั้นนี่โบกพัดทีสตันทั้งแผงเลยใช่ไหมแต่นี้ได้ทีละ2 ตัวเนาะแต่อย่าลืมนะครับว่าตัวมันเองมีบัฟที่ค่อนข้างดีไม่ว่าจะเป็นบัฟรีเซ็ตสกิลนะครับหรือบัฟเพิ่มพื้นที่การใช้สกิลพักพวกอีกถึง 30% นะครับและยังไม่พอยังมีทางด้านของการยกเลิกดีบัฟที่ติดตัวของฝั่งเราด้วยนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะดีบัฟลดหลบลดต้านอะไรติดตัวอยู่เนี่ยสามารถล้างทิ้งได้ด้วยบัฟนี้นั่นเองและบางคนเนี่ยอาจจะมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับบัฟเพิ่มพื้นที่การใช้สกิลสักเล็กน้อยนะครับผมฉะนั้นแล้วผมขอยกตัวอย่างการอธิบายเป็นเจ้ายอหน่อยละกันนะครับสกิลที่1ของเจ้ายอเนี่ยเป็นสกิลมูฟปั่นป่วนศัตรูแล้วก็บวกดาเมจอีก40 เท่าถูกต้องไหมครับผมและระยะความกว้างของสกิลเขาเนี่ยอยู่ที่400 จุดจะเห็นได้ชัดเลยนะครับตามข้อมูลหลังบ้านที่เห็นอยู่นี้เนาะส่วน750 จุดนี้คือระยะที่ศัตรูเนี่ยโดนมูฟนะครับผมหากโดนสกิลเข้าไปเต็มไม่สามารถหลบได้นั่นเองนะครับผมและไอเพิ่มพื้นที่การใช้สกิลเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มตรงจุดนี้นะครับผมแต่มันเพิ่มตรงระยะความกว้างของสกิลที่ศัตรูจะโดนได้เนี่ยในระยะ400 จุดเพิ่มอีก 30% มันก็จะกลายเป็น520 จุดแต่ตรงจุด750มันเป็นระยะที่ศัตรูถูกมูฟออกไปไม่ใช่ระยะการใช้สกิลของเรนเจอร์นั่นเองโน้แยกให้ออกระหว่าง2ค่านี้นั่นเองครับยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยตัวมันยังมีคอมโบความสามารถหยุดเวลา5 วิที่กำลังจะกลับมาเป็นเมตาหลักในปัจจุบันอีกด้วยและนอกจากนี้ความสามารถ9 ดาวยังมี Last Attack ให้เราเลือกใช้งานนั่นเองเนาะเรียกได้ว่าเป็นความสามารถที่ดีที่สุดและเหมาะสำหรับเรนเจอร์สายป่วนอย่างแท้จริงเลยเพราะว่าแม้มันจะตายไปศัตรูก็ยังถูกป่วนด้วยสกิลของมันทิ้งท้ายอีก1 ครั้งแถมโคราโบในรอบนี้เองเนี่ยเป็นโคราโบแฝงแม่นในตัวด้วยนะผมไม่ว่าจะตัวไหนเนี่ยก็สามารถออกสกิลโดนฝ่ายตรงข้ามได้โดยง่ายมากๆแต่เรนเจอร์ใช่ว่าจะมีแต่ข้อดีของข้อเสียมันก็ต้องมีเหมือนกันนั่นเองเนาะอย่างเจ้าอาเนี่ยแม้มันจะหลบเก่งก็ตามแต่นะครับแต่ว่าตัวมันค่อนข้างเปราะหากโดนสกินนิดสกินหน่อยคือบินทันทีนั่นเองเนาะเขาก็เลยต้องเอาความสามารถ Last Attack มาให้เราเลือกใช้งานกันนั่นเองครับตัวเกมเขาคิดมาเผื่อไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะส่วนระบบพรสวรรค์นั้นบอกได้เลยว่าส่งเสริมอาเนียแบบสุดๆและน่าจะเป็นตัวแรกของเกมเลยนะครับที่สามารถลำนำศัตรูได้สูงสุดถึง4 ตัวละครเมื่อเราปลดพรสวรรค์หลักขั้นที่1นี้นั่นเองนะครับผมจากที่ปกติลำนำได้2 ตัวรอบนี้ลำนำได้สูงสุดถึง4 ตัวละครเมื่อใช้สกิลลำนำติดศัตรูแล้วนั่นเองนะครับอาจจะไม่ได้เวอร์วังเท่ากับโคนี่สล็อตขนาดนั้นที่ตัวเดียวเนี่ยปล่อยออกมาโบกพัด1 ทีแล้วสามารถสตันได้ยกแผงขนาดนั้นนั่นเองแต่เจ้าอาเนียนี้เนี่ยแตกต่างออกไปผมต้องเน้นจำนวนและปริมาณในการปล่อยออกมาเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้1 ตัวเนี่ยมันลำนำได้4ใช่ไหมถ้าเรายิ่งปล่อยเยอะขึ้นเช่นปล่อยมา10 ตัวมันก็ลำนำได้40 ตัวแล้วนะครับเรียกได้ว่าต้องมีเงื่อนไขในการใช้งานกันหน่อยนะครับไม่อย่างนั้นแล้วลำนำเนี่ยคงเป็นเมตามาอย่างยาวนานคงไม่เปลี่ยนไปเป็นสตันกันหรอกนะครับและพรสวรรค์ขั้นที่2 3 และ 4ก็ทั่วไปธรรมดานะครับผมไม่มีความจำเป็นต้องปลดเลยก็ได้นะครับผมก็คืออัตราการใช้สกิลว่าเพิ่มอีก 20% เป็นเรื่องที่ดีนะครับผมแล้วก็ต้านสกิลบวกเพิ่มอีก 30% บวกกับค่าเซต้าตั้งเดิมอีก 20% รวมเป็น50สามารถใส่ต้านแค่1 จุดก็ทำให้เรนเจอร์ตัวนี้เนี่ยสามารถมีต้านครบ100ได้แล้วนั่นเองเนาะแล้วก็พลังชีวิตเพิ่มอีก4 เท่านะครับแต่อย่างที่บอกกันไปเนาะว่าเรนเจอร์ตัวนี้ค่อนข้างเปราะบางครับใส่ต้านครบ100ไปก็ไม่น่าจะยืนรอดกันอยู่ดีเพิ่มพลังชีวิตไปก็ไม่น่าจะยืนรอดกันอยู่ดีฉะนั้นแล้วหลักๆเลยขอเจ้าอาเนีย1 อย่างครับผมใครอยากจะเปิดมาตามเมตานะครับก็คือต้องเปิดหาอาเนียปลดล็อกพรสวรรค์1 ขั้นนั่นเองนะครับโดยเกียร์ที่เราใส่ให้ครับผมจัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับชิ้นที่1ไทยากิครับผมพลังชีวิตลดคูลดาวน์สกิลโจมตีแน่นอนออปชั่น4เรื่อง
ลดคูลดาวน์เนาะเรียกได้ว่าผ่านเงื่อนไขขั้นแรกที่ต้องเน้นปริมาณจำนวนตัวเยอะๆนั่นเองเนาะถัดมาครับถุงมือของทอครับผมหลบสกิลพลังชีวิตลดแร่ออปชั่นสีเลือดแม่นยำธาตุและปิดท้ายด้วยที่ประดับผมของอาเนียครับหลบสกิลตั้งสกิลลดแร่ออปชั่นสีเลือดลดแร่เพิ่มเติมแถมสกิลพัดเพิ่มเติมก็คือลำนำป่วนเพิ่มอีก 4.3 วิทำให้สเตตัสที่ใส่เกียร์ณขณะนี้นะครับผมจะได้เป็นหลบ100ต้าน100ปล่อยไว2จุดบวกบัฟประจำเดือนเพิ่มอีกแล้วก็ลดแร่ไปอีก3จุดนั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วไม่รอช้าไปเทสในสเตจหลักกันเลยดีกว่าว่าจะใช้งานเป็นอย่างไรครับผมกับด่านเจ้าประจำ396ครับผมตีกับบอลนกนิดหนึ่งว่าลำนำเป็นอย่างไรครับผมเวอร์ชั่นที่เราปลดล็อกพรสวรรค์เรียบร้อยแล้วผมยังไม่เคยเห็นเหมือนกันว่ามันลำนำทีละ4ตัวเป็นอย่างไรครับผมให้ศัตรูเดิมไม้1ปล่อยอาเนียไปเลยแร่129ติดหัวค่อนข้างช้าสำหรับสกิลบัฟนกเข้าตำแหน่งก็บัฟอีก1ครั้งแล้วยังไงดีโอ้ออกสกิลเลยทันทีครับเคลื่องบอลไปแล้วครับผมและลำนำที4ตัวครับผมพรสวรรค์ติด 100% แน่นอนครับแบบนี้นะเคลื่องไปเลยครับผมนี่ครับเป็นไงโอ้โหตีป้อมแตกเลยทีเดียวนะเท่ากับว่าลำนำได้8ตัวเลยครับเมื่อกี้ออกสกิล2ทีและหลายคนเนี่ยสงสัยว่าเจ้าอาเนี่ยที่ผมรีวิวอยู่นี้แก้บั๊กแล้วหรือยังก็ต้องบอกเลยว่ายังนะครับผมหากไม่เชื่อดูไปพร้อมกันละกันนะครับเดี๋ยวรออาเนี่ยออกสกิลลำนำกันนิดนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมกดไอเทมกดไปเลยอมตะครับผมลำนำได้ครบ4ตัวเหมือนเดิมแต่ศัตรูไม่หันครับผมยังคงติดบั๊กเหมือนเดิมเลยนะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวเกมยังไม่ได้แก้นะถ้ามีการแก้ไขผมจะรีบมารีวิวอีก1ครั้งนั่นเองต่อมาครับด่าน408กันบ้างมาเทสความแม่นยำในตัวเจ้าอาเนี่ยกันหน่อยว่าป่วนลำนำเนี่ยแม่นแค่ไหนครับผมได้ทีละ4ตัวจริงหรือเปล่านะมาปล่อยอาเนี่ยมาเลยสัก2ตัวพอละกันนะครับออกสกิลให้หน่อยโอเคเคลื่องลูกบอลไปเรียบร้อยครับผมหันครบ4ตัวเต็มโอ้โหเรียกได้ว่าสุดจัดนะโอ้โหแบบตามสเปคเลยนี่ด่านนี้เขามีหลบมีต้านนะครับผมสำหรับตัวพวกเขียวๆศัตรูเนี่ยนะโอ้โหแต่ดำนำติดครบทุกตัวเลยโคตรแม่นนะครับผมอย่างกับล็อกโลว่า 100% ติดยังไงอย่างนั้นนะแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะของจริงมันก็มีขึ้นพาดอะไรกันบ้างหลบกันได้บ้างนั่นเองแต่ว่าอันนี้โอ้โหลำนำโคตรเยอะเลยนี่เราปล่อยแค่กี่ตัวเนี่ย3ตัวเองนะครับผมแล้วก็อัตราสกิลมันเกิน 50% มันก็เลยออกสกิลค่อนข้างที่จะถี่เป็นพิเศษเนาะรวมกับศักยภาพช่วยด้วยแล้วก็พรสวรรค์นั่นเองนะครับทำให้มันออกสกิลได้ถี่ยิกมากๆเลยฉะนั้นแล้วใครไม่ใส่อัตราสกิลเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นการลำนำที่ถี่ขนาดนี้นั่นเองและเพื่อยืนยันคอนเฟิร์มนะครับผมว่ามันแม่นจริงๆมาเทสกับบอยห้องแลบ444กันหน่อยว่าลำนำเป็นอย่างไรเคลื่องไปแล้วครับโอ้โหหันครบเลยนะ4ตัวครบเหมือนกันเลยสุดยอดจริงๆครับผมดูเด็ลำนำไปไกลถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวครับผมกลายเป็นพวกเดียวกันหมดเลยนี่ปล่อยแค่3ตัวนะเนี่ยจากนั้นขอจับมา PVP 1 ต่อ 1เพื่อเช็คว่าเฮ้ยเวลาเจอแต่ละธาตุของจริงใน PVP เนี่ยมันลำนำได้เป็นอย่างไรกันบ้างนั่นเองเนาะตัวแรกครับขอเป็นธาตุไฟเมกูเมนที่เราชนะทางธาตุก่อนเลยเนาะใส่โดยแน่นอนครับใส่อัปเกรดธาตุใส่จ่อสารและใส่หลบ100ต้านครึ่งหนึ่งปล่อยนบิดรับจรวดอีกเช่นเคยครับตามมาด้วยเจ้าอาเนียเลยละกันปล่อยไม่เยอะเนาะขอสัก3ตัวพอนะครับไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวมันจะลำนำเยอะจนเกินไปดูไม่ออกนะครับว่าตัวหนึ่งเนี่ยมันลำได้สักกี่ตัวเคลื่องไปแล้ว1ดอกอุ้ย4ตัวครบเลยมันจะแม่นเกินไปเปล่าวะเนี่ยนะครับเอ้ยขี้โกงเกินนะโอ้โหดูดิลำนำติดแทบจะทุกตัวเลยนะผมส่วนน้อยมากที่จะหลบได้นั่นเองครับนี่เราไม่พูดถึงบั๊กนั่นเองโน้ตจะเทสแบบว่าเวอร์ชันที่มันน่าจะแก้บั๊กเรียบร้อยแล้วครับผมโอ้โหออกมาจากป้อมปุ๊บหันควับเลยนะครับโอ้โหโหดเกินตีกันเองล้วนๆแล้วก็ขอดูอาเนียรับดาเมจเมกูมิงกันหน่อยนะครับว่าถ้าโดนเข้าไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับผมเอ็กซ์โพชั่นมาหน่อยดิขอสัก1ดอกเอ็กซ์โพชั่นเฮ้ยไม่โดนเหรอหรือมันตายพอดีก็เลยไม่โดนไม่แน่ใจนะครับ Explosion มาอย่างต่อเนื่องตุ้มโอเคโอ้ตายไหมไม่ตายด้วยสมกับที่เป็นธาตุที่ชนะทางอยู่เหมือนกันเนาะตอนแรกคิดว่าควรจะต้องตายซะด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าอันเนี้ยค่อนข้างเปราะบางแต่ว่าพอปั้นสุดแบบนี้แล้วก็ยังมีความถึกอยู่บ้างรับดาเมจเมกูมินที่มีเจาะทักษะได้คู่ถัดมาครับผมจับมาเจอกับเจ้าคางูระเนาะที่ใส่โดนแน่นอนแล้วก็ใส่อัปเกรดธาตุใส่หลบ100ต้านครึ่งหนึ่งคราวนี้ถ้าเสมอทางกันบ้างดูซิว่าอาเนียจะลำนำเป็นอย่างไรติดครบเลยหรือเปล่ามาครับผมเคลื่องวอลเลย์บอลไปก่อนแล้วโดนไหมวะเหมือนโดนตัวหนึ่งเหรอไม่แน่ใจครับผมเมื่อกี้นี้ฝั่งประตูกดไอเทมพอดีเลยดูไม่รู้เรื่องเลยนะเอาโอเคครับผมไปเคลื่องอีกสักลูกหนึ่งโบหันโอ้โหหันครบ4ตัวด้วยโอ้ของเท่
ใช่ไหมเมื่อกี้4ตัวครบใช่ไหมครับไม่ใช่แค่3ใช่ไหมปึ๊บยังไงโอ้ไม่ครบนะไม่ครบเหมือนกันนะครับผมไม่จำเป็นต้องครบ4นะเมื่อกี้มี3ด้วยนะเคลื่องไป1ดอกนี่ไงขึ้นพลาดอยู่นะครับมีจังหวะพลาดเหมือนกันไม่ได้การันตี 100% นะครับคราวนี้มาเทสดาเมจเสมอทางท่ากันบ้างว่าอาเนียโดนเข้าไปแล้วจะเป็นอย่างไรเองขออนุญาตปล่อยหนูบิดรับจรวดเล็กๆนะครับผมนะกลุ่มหน้าคิดว่าคังระน่าจะฝ่ามาถึงแล้วติดร่มไม่ตายครับผมอุ้ยเฮ้ยแอบถึกนะเนี่ยไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันนะครับว่าจะรับดาเมจตัวเสมอทางท่านและรุนแรงอย่างเจ้าคางูระไหวนะครับผมเอาเรื่องไว้แต่ว่าไม่น่าจะเกิน1ที2ทีน่าจะบินเลยและคู่ต่อมาครับผมเป็นธาตุไม้อย่างเจ้ารูเดียสกันบ้างนะครับใส่โดนแน่นอนโน้ใส่อัปเกรดธาตุใส่หลบ100ต้านครึ่งหนึ่งรอบนี้เขาชนะทางธาตุแบบเต็มประตูนะครับไหนมาดูซิว่าจะลำนำติดได้4ตัวเหมือนกันหรือเปล่านั่นเองครับผมมารูเดียสยิงทะลุไหมยังไม่ทะลุนะโอเคอันเนี้ยลำนำให้พี่หน่อยขอลำนำทีนึงลำนำทีนึงได้ไหมเคลื่องลูกบอลมาแล้วครับผมจังหวะนี้เคลื่องไปโบะหันควับไม่หันหมดนะครับผมแค่ 2-3 ตัวเองไหมไม่ครบนะ3ตัวเองไม่จำเป็นต้องครบ 100% แต่มีโอกาสที่จะติดครบ4ตัวเหมือนกันนั่นเองครับผมแม้เราจะแพ้ทางธาตุก็ลำนำติดได้ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนั่นเองและโดนสว่านไป1ทีบินทันควันครับผมโอเคต่อมาแสงมืดกันบ้างครับเป็นธาตุเสมอทางกับเจ้าอาเนียเหมือนกับธาตุน้ำนั่นเองนะครับผมและผมเลือกตัวแทนเป็นตัวของบอสมืดนอกกฎหมายเนาะบาร็อกท่าทางจะคล้ายคลึงกันนั่นเองเนาะก็เลยขอเทสตัวเดียวละกันนะครับใส่ทั้งโดนแน่นอนใส่ทั้งอัปเกรดธาตุใส่ทั้งเจาะทักษะเซตเกียร์เมตาใหม่บอสมืดนี้ก็หลบ100ต้าน100เหมือนกันนะครับผมมาดูซิว่าอาเนียจะลำนำได้ขนาดไหนกันเชียวมานั่งดูทีวีกันไปก่อนนะผมขอเคลื่องลูกบอลกันหน่อยอาเนียมาแล้วครับผมเคลื่องไปโบยังไงรอบแรกหลบได้หมดเลยแต่รอบ2ครับผมลำนำโดนไป3ตัวครับแล้วยิงเจาะทักษะสวนเข้าฝั่งตัวเองครับผมเอาเรื่องแล้วไงล่ะเขาแช่มาเราไม่กดไอเทมแล้วกันเนาะโดนยิงขึ้นพลาดด้วยของบอสมืดมันไม่ค่อยแม่นอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ผ่านระยะเวลากว่า1ปีมันก็ต้องมีการโดนเนิร์ฟลงไปบ้างเองแล้วยังไงดีบอสมืดยิงดอกเดียวบินทันทีผมหากหลบไม่ได้นี่ชัดเจนมากๆและตามมาด้วยเรนเจอร์สายไวกันบ้างครับผมเจ้า Power ที่ฮิตติดชาร์จในการใช้งานมากๆเนาะใส่ดาบราชาจระเข้นะครับเพิ่มดาเมจ%โดนแน่นอนมีอัปเกรดท่าแล้วก็มีเจาะทักษะใส่หลบ100ต้าน100ไหนดูซิว่าอาเนียมันจะลำนำเป็นอย่างไรแล้วก็ตัวมันมีลบดีบัฟทิ้งด้วยนะครับสำหรับสกิลบัฟมันดูซิลดต้านติดแล้วจะเป็นอย่างไรแต่เหมือนจะไม่ต้องติดลดต้านครับผมท่าทางจะดอกเดียวบินหากหลบไม่ได้นะยังไงดีครับผมอาเนียเคลื่องลำนำไปแล้วโบและลำนำติดด้วยครับผม3ตัวเนาะแล้วก็เหมือน power มันจะทุบแล้วไม่โดนนะครับผมหลบเก่งจริงๆนะสมกับเป็นอาเนียนะครับแล้วก็เริ่มหันไปตีกันเองและยังไงทุบมาไม่ถึงนะครับผมไม่โดนลำนำกันแบบรัวๆโอ้โหกลายเป็นพวกเดียวกับเราทุกตัวเลยครับผมจังหวะนี้โอ้โหหวานเจี๊ยบผู้ถัดมาครับผมขอเจอกับปะกันเลยละกันโน้ตใส่โดนแน่นอน%ดาเมจนะครับมีอัปเกรดธาตุมีเจาะทักษะแล้วก็ตัวมันเก่งทางคริด้วยเองกับปะนี่ก็หลบ100ต้าน100เหมือนกันนะครับมาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรทางคริเข้าไปเต็มครับผมอาเนียแตกทันควันเพราะว่ามันเป็นสายอภิบก็บางอยู่แล้วโดยดั้งเดิมนะครับผมโอ้โหแบบนี้ถ้าไม่มีตัวชนยืนค้ำเจ๋งๆนะครับบอกเลยอาเนียไม่ต้องเล่นนะผมโดนกระปะสอยแหกหมดก็เลยลองเอายอฟอร์เจอร์มายืนค้ำหน่อยซิมีเฮือกสุดท้ายนะครับผมมาลองดูซิมีตัวยืนค้ำและอาเนียมันจะลำนำเป็นอย่างไรผมไม่ปล่อยยอเยอะเกินไปแล้วกันเนาะอาเนียลำนำให้หน่อยกระปะจะหันควับไหมมีหันอยู่โอเคแต่ไม่ได้หันเยอะนะครับผมกับปากก็หลบเก่งด้วยตัวมันพอสมควรนะครับน่าจะเห็นพอประมาณอยู่กันโอ้โหคริหมู่รัวๆเลยขออีกสักรอบได้ไหมลำนำเนี่ยนะอันเนี้ยเข้าตำแหน่งหน่อยมาแล้วคว้างไปครับผมลูกบอลหันควับ4ตัว3ตัวเท่านั้นโอ้โหแต่ว่าโดนคริทีเดียวตายไปเลยครับผมตัวที่ลำนำมาเป็นพวกเรานะเห็นไหมถ้ามีทีมดีเนี่ยผมตัวมันก็จะหวังพึ่งพาการปั่นป่วนลำนำได้จากนั้นตามมาด้วยสายพลังนะครับผมอย่างเจ้าเดนจิกันหน่อยเนาะตัวแทนฝั่งเพิ่มแร่1,000 หน่วยที่นิยมใช้เป็นตัวชนในปัจจุบันเนาะหลบ100ต้าน100ถอยออกไปเลยนะครับผมไหนดูซิจะโดนลำนำเป็นอย่างไรกันบ้างครับผมนะมาโดดข้ามมาก่อนเลยผมโดนกระทืบตายไม่ตายนะครับผมเพราะว่าสายพลังมันไม่ได้มีดาเมจรุนแรงขนาดนั้นมาอาเนียเคลื่องลูกบอลโชว์พี่หน่อยเคลื่องไปแล้วครับผมแล้วนิ่ง
น้ำนิ่งไหลลึกจริงๆไม่มีตัวไหนหันเลยเริ่มหันแล้วครับผมโอเคมีหันบ้างแต่ว่าน้อยนะทีละตัว2ตัวเองนะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าฝั่งศัตรูปล่อยออกมาน้อยด้วยนะลองดูกันหน่อยโอเคลำนำติดรัวๆอยู่ใช้ได้นะครับพอปล่อยเยอะแล้วก็จะเห็นได้ว่าลำนำติดกันแบบรัวๆเดนจิมันก็หลบไม่ไหวเหมือนกันนะผมแต่ว่าเดนจิมันก็หลบค่อนข้างเก่งอยู่นะไม่ใช่ทุกตัวที่จะโดนลำนำผมนี่เราก็ปล่อยมาเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับผมยังมีหลุดรอดมาหลายตัวเหมือนกันและปิดท้ายด้วยตัวชนฝั่งหยุด5 วิที่คนนิยมใช้อย่างยอฟอร์เจอร์ตัวใหม่เลยนั่นเองเนาะผมจะไม่เอาตัวของอความาละกันนะครับผมมาหลบ100 แต่100ดูซิเป็นอย่างไรปล่อยออกไปเลยครับผมไหนดูซิจะลำนำเจ้ายอได้เป็นอย่างไรเพราะเราแพ้ทางท่าด้วยแล้วก็เจ้ายอเนี่ยเป็นตัวชนยืนกลุ่มหน้าถูกไหมครับแล้วอาเนียเนี่ยมักจะเคลื่องลูกบอลไปกลุ่มหลังลำนำก่อนซะมากกว่านั่นเองเนาะทำให้บางทีกลุ่มหน้าอาจจะไม่ได้ลำนำหรือเปล่าเนาะอันนี้คือสิ่งที่ผมสงสัยแต่ชัดครับกลุ่มหน้าก็โดนเหมือนกันผมสุ่มเอา4ตัวไหนโดนก็ได้รับการลำนำหมดเลยนะแต่ถ้าหลบได้ก็แล้วกันไปดูซิลำนำไม่ได้เยอะอยู่นะผมปล่อยไม่กี่ตัวเองนะครับผมเอามาตักกันไปนิดนึงแล้วก็พายุออกไปหน่อยย้อนมันวิ่งเร็วจริงๆนะครับสมฉายามันเลยนะโอ้โหนักฆ่านะครับผมไปเคลื่องไปอาเนียลูกหันควับกองหลังครับผมแล้วก็หันควับกลับมาทันทีเลยเหรอหรือมันโดนมูฟนะครับผมตัวหลังจากที่ตัวโดนลำนำโดนมูฟกลับมานะครับก็เลยเหมือนกับว่ามันหายไปถัดมา PVP แบบทีมกันบ้านนะครับผมดูในส่วนของตั้งรับกันก่อนละกันนะครับทีมที่ศัตรูใช้เนี่ยหน้าตาประมาณนี้เลยเนาะ10 ตัวยังเป็นเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยอยู่เลยนั่นเองเนาะยังไม่ได้ปรับมาเป็นหยุดเวลา5 วิไหนดูซิว่ารีเพย์เนี่ยจะเห็นเจ้าอาเนี่ยได้ลำนำหรือเปล่านั่นเองเนาะเพราะอย่าลืมนะครับปัจจุบันเนี่ยโอ้โหฝั่งศัตรูนี่คือโสมก็มีใช่ไหมเลมอะไรก็ยังคงมีการใช้งานอยู่และอีกหลายๆตัวที่ป่วนไหวพริบทำให้โอกาสได้เล่นมันลดน้อยลงไปแล้วก็ตัวข้ามหลังสตาร์ทอะไรเงี้ยก็มีค่อนข้างเยอะผมอาเนียก็โดนสถานะค่อนข้างที่จะง่ายอยู่พอสมควรเนาะถึงจะไม่ได้ง่ายเวอร์แต่ก็รับกันไปเต็มๆอยู่เหมือนกันนะครับดูซิว่าจะได้ลำนำบ้างหรือเปล่าณขณะนี้ก็ยังคงไม่เห็นสัญลักษณ์ลำนำติดหัวเลยนะครับมีหันอยู่ครับผมนะสำหรับกินโทคิเนาะเพราะว่าฝั่งเราไม่มีเนาะแล้วก็ตัวของยอบางตัวครับก็หันจากฝั่งเขามาเป็นฝั่งเราเหมือนกันนั่นเองครับผมมีรูเดียสด้วยนะเมื่อสักครู่นี้นะครับเจอแบบนี้ถึงก็ต้องรีบกดไอเทมกันเลยทีเดียวครับผมเหมาหมดหน้าตักครับและสุดท้ายสร้างกลุ่มไม่ได้เพราะว่าไอเทมเกลี้ยงแล้วโดนกับปะคริป้อมแตกไปเห็นไหมนี่ขนาดติดบั๊กอยู่นะครับเนี่ยถ้าไม่ติดบั๊กไม่อยากจะคิดเลยว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหนมาลองฝั่ง PVP เกมบุกกันบ้างดีกว่าครับทีมแรกก็ตึงอีกแล้วครับท่านเมื่อกี้เห็นรอย9 ดาวแม็กใช่ไหมไม่ได้ตาฝาดถูกต้องไหมเลสโกครับผมนะทีมที่เราใช้มีกาแจคุตะมาเสริมป่วนด้วยนะครับผมสำหรับความสามารถไปเลสโกไม่รู้ผมจะเล่นได้ดีแค่ไหนเนาะเพราะว่าหมุนเวียนนี่แมปมันสั้นนะครับกับปะจะค่อนข้างได้เปรียบเลยใครไม่มีอาจจะค่อนข้างหืดขึ้นคอในการเล่นอยู่เหมือนกันครับผมกดออโต้ไปนะฝั่งข้ามกดอมตะมาไม่เป็นไรเรากดดีเลย์กันเล็กน้อยผมอาเนียฝากลำนำหน่อยมีลำนำให้ผมเห็นไหมลืมไปกดไอเทมแล้วลำนำมันจะบั๊กนี่หว่านะโอเคแต่ฝั่งเรานี่เหมือนจะยืนไม่ค่อยจะอยู่สักเท่าไหร่นะครับผมต้องเน้นป่วนเยอะๆนะป่วนเยอะๆปล่อยตัวป่วนจากความสามารถมาเยอะๆและยังไงดีเหมือนจะเล่นง่ายขึ้นนะเนี่ยผมกดออโต้ยังสบายๆเลยนะครับแค่ต้องคอยใช้ไอเทมช่วยเท่านั้นเองในจังหวะแรกที่ศัตรูปล่อยมาเยอะเกินไปแล้วเราปล่อยไม่ทันสู้เขานะครับแต่สุดท้ายก็ชนะกลับมาได้อยู่นะเพราะว่าฝั่งเรานี่ก็ผมว่าปล่อยไปเยอะพอสมควรนะเอาจริงๆยังไงดีจังหวะนี้คริหมดบ้านเลยไหมยังไงหยุด5 วินี่ติดดีนะเนี่ยขนาดใช้ไม่กี่ตัวนะครับผมลำเริ่มติดแล้วครับผมนะกลายเป็นฝั่งเราเพียบเลยโอเคอย่างนี้เยี่ยมกูดยังไงป้อมแตกเรียบร้อยบทสรุปการใช้งานเจ้าอาเนียในร่างที่สุดของเขานี้ครับต้องยอมรับตามตรงว่าปั่นป่วนลำนำได้ดีมากๆไม่แพ้การป่วนสตันของโคนี่สล็อตเลยเนาะต่างกันอยู่นิดเดียวตรงที่ว่าโคนี่สล็อตเนี่ยมันสามารถทำได้ด้วยตัวมันเองเพียงตัวเดียวผมโบกพัดปุ๊บสตันทั้งพีมอะไรอย่างเงี้ยมีให้เห็นแล้วแต่เจ้าอาเนียเนี่ยปล่อยมาตัวเดียวลำนำได้สูงสุดก็แค่4 ตัวแล้วต้องรอรีเซ็ตสกิลหรือว่ารอคูลดาวน์เสร็จแล้วมันถึงจะลำนำได้เพิ่มเติมอะไรประมาณนี้เองเนาะก็คือต้องเน้นปริมาณแหละว่าง่ายๆนะครับผมถึงจะใกล้เคียงกับโคนี่สล็อตให้มากที่สุดในการปั่นป่วนศัตรูอย่างมีประสิทธิภาพการันตีเมตาอย่างแน่นอนไม่ต้องสงสัยเลยนะผมแม้มันจะมีข้อเสียเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะโดนสถานะง่ายบ้างหรือปัจจุบันเนี่ยตัวป่วนไหวพริบมันเยอะอาจจะโอกาสเล่นน้อยแต่ว่าพอปล่อยเยอะได้ผ่านเงื่อนไขนี้มันก็ยังสามารถช่วยทีมป่วนได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับผมเป็นอีกหนึ่งตัวที่ must have ไม่ต่างกับเจ้ายอเลยนั่นเองโน้นและต้องปลดพรสวรรค์อย่างน้อย1 ขั้นด้วยเองครับหากไม่ปลดเนี่ยอาจจะไม่ได้ดู
ดีปั่นป่วนได้ในระดับนี้นั่นเองเนาะเพราะว่ามันก็ได้ทีละ2ตัวเท่านั้นเองครับต้องปล่อยจำนวนเยอะมากกว่านี้เนาะเดือนนี้มีบัฟประจำเดือนช่วยอาจจะไม่ค่อยเห็นผลต่างแต่พอบัฟเดือนหมดเนี่ยอาจจะเห็นผลต่างระหว่างมีพรกับไม่มีพรก็ได้นั่นเองนะครับและก่อนจากลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่อง McConnell กันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย